ยินดีต้อนรับสู่ห้องแห่งการเรียนรู้พายุหมุนเขตร้อนภัยธรรมชาติที่ต้องรู้เท่าทันพายุเกิดจากความร้อนของดวงอาทิตย์เมื่อแสงแดดทำให้พื้นผิวโลกและมหาสมุทรร้อนขึ้นอากาศอุ่นจะลอยตัวสูงขึ้นทำให้เกิดบริเวณความกดอากาศที่ต่ำใต้พื้นที่นั้นการหมุนของโลกแรงโคริออลิสโลกหมุนรอบตัวเองทำให้อากาศที่เคลื่อนเข้าหาศูนย์กลางความกดอากาศต่ำไม่ได้พุ่งตรงๆแต่แบ่งออกไปทำให้เกิดการหมุนวนของลมรอบจุดศูนย์กลางกลายเป็นพายุหมุนไอน้ำในอากาศและเมื่ออากาศชื้นลอยตัวขึ้นไปสูงไอน้ำจะควบแน่นกลายเป็นเมฆและฝนปล่อยพลังงานความร้อนแฝงออกมาซึ่งทำให้อากาศอุ่นยิ่งขึ้นและเพิ่มแรงลมส่งผลให้พายุก่อตัวรุนแรงขึ้นพายุโซนร้อนเกิดจาก 1. น้ำทะเลที่อุ่นจัด 2. การลอยตัวของอากาศอุ่นชื้น 3. การหมุนของโลก 4. แรงเฉื่อยลม 5. การรบกวนในชั้นบรรยากาศสาเหตุของพายุหมุนเขตร้อน 1. อุณหภูมิผิวน้ำทะเลสูงต้องมีอุณหภูมิผิวน้ำทะเลประมาณ 26.5 องศาขึ้นไปในชั้นลึกประมาณ 50 เมตรเพื่อให้เกิดการระเหยของไอน้ำในปริมาณมาก 2. ความชื้นในบรรยากาศชั้นต่ำถึงกลางไอน้ำที่ระเหยขึ้นไปจะกลั่นตัวเป็นเมฆและปล่อยพลังงานความร้อนแฝงซึ่งทำให้ระบบอากาศยิ่งทวีความรุนแรง 3. การหมุนของโลกทำให้อากาศที่พุ่งเข้าศูนย์กลางพายุเกิดการหมุนเป็นวงช่วยให้เกิดลักษณะหมุนวนของพายุ 4. บรรยากาศมีเสถียรภาพในแนวตั้งต่ำลมในชั้นบรรยากาศระดับต่างๆต้องไม่เบี่ยงเบนหรือแรงต่างกันมากเกินไปและ 5. การรบกวนเบื้องต้นในบรรยากาศเช่นคลื่นลมในเขตร้อนหรือความกดอากาศต่ำเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการรวมตัวของพายุประเภทของพายุพายุใต้ฝุ่นพายุเฮอริเคนพายุดีเพรสชันผลกระทบของพายุการเสียชีวิตและบาดเจ็บจากน้ำท่วมความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรการฟื้นตัวของพื้นที่ล่าช้าหากขาดการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบผลกระทบหลังเกิดพายุค่ะการเตรียมตัวรับมือนะคะติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นตรวจสอบบ้านเรือนและวางแผนการอพยพพายุหมุนเขตร้อนไม่ใช่เรื่องไกลตัวความเข้าใจในปรากฏการณ์นี้จะช่วยให้เรารับมือได้อย่างมีสติและปลอดภัยนางสาวณัฐธิดาไกรสิทธิ์นางสาวพรณวีเหลี่ยมเลิศนางสาวประภัสสรเหลี่ยมเลิศนายชวมิตรเพ็ญสกุลและนางสาวอลิปยาชุมณีขอบคุณค่ะก่อนที่จะจากกันไปเรามาดูข่าวของพายุกันนี่คือตาพายุเฮอริเคนมิลตันที่กำลังทวีความรุนแรงเป็นเฮอริเคนระดับ 5 อยู่เหนืออ่าวเม็กซิโกก่อนพัดขึ้นฝั่งรัฐฟลอริดาของสหรัฐมิลตันเป็นหนึ่งในพายุเฮอริเคนที่สร้างความตื่นตระหนกแก่ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศเพราะไต่ระดับจากพายุโซนร้อนเป็นพายุเฮอริเคนระดับ 5 ซึ่งรุนแรงที่สุดภายในเวลาเพียง 1 วันเท่านั้นด้วยความเร็วลม 290 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากเดิมคาดว่าจะเป็นเพียงพายุเฮอริเคนระดับ 3 กรมอุตุนิยมวิทยาสหรัฐระบุว่ามิลตันเป็นพายุในมหาสมุทรแอตแลนติกที่ทวีความรุนแรงเร็วที่สุดเป็นอันดับ 3 ในประวัติศาสตร์และจะเป็นพายุที่เลวร้ายที่สุดที่พัดเข้าเล่นงานพื้นที่เมืองแทมปาในรอบกว่า 100 ปีบอมไซโครนระเบิดพายุในรอบทศวรรษนี่คือพลานุภาพของบอมไซโครนอานุภาพสูงที่กำลังก่อตัวในแนวชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐคำว่าบอมไซโครนหรือระเบิดไซโครนเป็นคำที่นักอุตุนิยมวิทยาใช้เรียกปรากฏการณ์บอมโบเจเนซิสมันคือการก่อตัวของพายุไซโครนอย่างรวดเร็วจากมวลอากาศเย็นทางเหนือที่แผ่ปกคลุมหลายพื้นที่ทางตอนกลางและตะวันตกของประเทศปะทะกับมวลอากาศอุ่นบริเวณเส้นศูนย์สูตรจนความกดอากาศลดต่ำลงอย่างรวดเร็วรุนแรงกลายเป็นลมพายุหมุนที่ทำให้เกิดพายุหิมะและลมพัดแรงและทำให้เกิดหิมะปกคลุมทั่วทั้งรัฐและมันสามารถเกิดซ้อนกับพายุรุนแรงที่ชาวอเมริกันกำลังเตรียมรับมือได้อีกด้วยและครั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยาในรัฐแคลิฟอร์เนียเตือนว่ามันจะเป็นทริปเปิลบอมหรือระเบิดไซโครน3 เท่าด้วยนั่นหมายความว่าพลังทำลายล้างของมันอาจมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวถือเป็นบอมไซโครนรุนแรงที่สุดในรอบทศวรรษ